นี่นะคะฝนก็ไล่มาแล้วนะ3 คนนี้ก็ยังไม่ยอมขึ้นนะทุกคนตอนนี้นะทุกคนฝนมาแบบเยอะมากแล้วนะคะตอนนี้มาใกล้แล้วเลยพี่เมจิอยู่ตรงนี้นะดูดิฝนตกเยอะมากเลยตอนนี้ผักบุ้งแฟมิลี่ทุกคนคะตอนนี้นะคะผักบุ้งกำลังเล่นน้ำกับเพื่อนๆนะคะผักบุ้งพายุมาแล้วเนี่ยลูกพายุฝนมาแล้วเราจะกลับบ้านกันยังไงอะแม่นี่ดูทุกคนดูนะคะนู่นนะคะนี่ฝนมาไกลๆตรงนู้นแล้วนะคะเห็นเรือไหมคะแบบมีพายุฝนไล่มาแล้วนะคะนี่นะคะฝนตกไกลมากนะทุกคนนี่นะคะพายุมาแล้วนี่นะคะเห็นตึกม้าเงาตึกนี่คือฝนนะทุกคนแล้วเรารอพี่ไมโครนะกับพี่เมจิมารับนะตอนนี้พี่ไมโครกับพี่เมจิยังไม่มานะคะนี่นะคะเรารอนานมากแล้วนะผักบุ้งเล่นน้ำกับเพื่อนๆใช่ไหมผักบุ้งเล่นน้ำกับน้องอะไรคะชื่อน้องอะไรคะชื่อน้องฟาร์มค่ะน้องฟาร์มอยู่ที่นี่เหรอลูกบ้านอยู่ไหนอ๋ออยู่แถวจังหวัดนี้ใช่ไหมคะอ๋ออีกคนนึงชื่อน้องอะไรคะชื่อน้องเตยอ๋อเห็นแม่ด้วยใช่ไหมคะดูผักบุ้งใน YouTube ใช่ไหมคะกับผักอ๋อเจอผักบุ้งเลยค่ะแล้วดีใจไหมได้เล่นน้ำด้วยกันวันนี้ผักบุ้งเล่นน้ำกับเพื่อนผักบุ้งแช่น้ำนะไม่กลัวพายุเลยนะทุกคนนี่นะคะฝนก็ไล่มาแล้วนะ3 คนนี้ก็ยังไม่ยอมขึ้นนะทุกคนผักบุ้งฝนมาแล้วอ่ะลูกเร็วป้าเร็วพอแล้วไหมฝนมาเยอะแล้วเนี่ยดูเรือไกลๆด้วยนะคะทุกคนเรือจะโดนพายุพัดหรือเปล่านู่นนะคะดูนะคะเรือฝ่าพายุนะคะน่ากลัวมากนี่นะคนนี้ก็ไม่ยอมกลับนะคะคนนี้ไม่ยอมกลับทำยังไงดีเนี่ยทุกคนดูนะคะเรือนู่นนะคะเรือไปโดนพายุซัดไปแล้วนะคะตอนนี้นะคะทุกคนพายุก็ซัดมาถึงผักบุ้งเรียบร้อยนะคะไม่ยอมขึ้นจากน้ำสักทีลมแรงมากนะคะดูนะเรือก็กลับเข้าฝั่งนะทุกคนตอนนี้เรือกลับเข้าฝั่งนะคะรีบแบบมาแบบรวดเร็วเลยเพราะว่าโดนพายุนะคะนี่ค่ะเรือใหญ่ขนาดเรือใหญ่นะทุกคนดูดิโอ้ดูนะคะพายุหนักมากนะคะไกลๆตรงนู้นนะคะกำลังไล่เข้ามาหาเราตอนนี้เราไม่มีใครมารับนะผักบุ้งก็ไม่ยอมขึ้นจากน้ำสักทีดูฝนนะคะดูจากเม็ดฝนที่อยู่ในทะเลนะฝนตอนนี้นะทุกคนฝนมาแบบเยอะมากแล้วนะคะตอนนี้มาใกล้แล้วเลยพี่เมจิอยู่ตรงนี้นะดูดิฝนตกเยอะมากเลยตอนนี้เฮ้ยผักบุ้งจะไปหรือยังวิ่งมาเร็วๆไปยังเจนเนาะอายุไล่มาแล้วอ่ะเอานี้ข้าจะตัวลูกข้าจะตัวอยู่นี่ค่ะ